ล่าสุดที่บอกว่าพลังเสียงเบสเนี่ยไม่ธรรมดาไม่เกะกะเลย แต่ตรงตำแหน่งที่ผมนั่งครับ เสียงดีมากเลยครับ นักร้องลอยเด่นตรงกลางเห็นภาพนักร้องเลยนะฮะรายละเอียดเสียงลำโพงนี้เสียงดีมากเลยนะแยกที่ของตัวบุรีตรงนี้นะบอกกันเลยว่าพลังเสียงเบสหนักแน่นมากๆนะครับฟังนอกก็เลยได้ตอบสนองดีแน่นอน